สวัสดีค่ะส้มค่ะสวัสดีค่ะแบมค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสลามมุกกันโดยใช้สีผงมุกไปผงมุกสิ มาดูอุปกรณ์กันเลยก็จะมีกาวน้ำใสน้ำลายเอเลี่ยนอันนี้มันจะต้องใส่ชนิดนะคะเพราะน้ำมันเป็นน้ำไหลเอเลี่ยนก็ผงมุกค่ะแล้วก็ภาชนะคนแล้วก็ที่ทำค่ะนี่เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยเราไปทำกันเลยแล้วก็ใส่กาวน้ำใสไม่ต้องเยอะมากนะคะก็ใส่ไปสักแค่นี้พอก็ใส่ไปแค่นี้พอนะคะแล้วก็ต่อไปก็จะขอใส่ผงสีมุกไปเลยต้องใส่ทีละนิดนะทำทีละคนนะแค่นี้พอน่าจะเห็นนะคะในกล้องเห็นเพราะมันเป็นกระปุกใสเดี๋ยวขอทำต่อกระปุกใสคนไปเรื่อยๆค่ะแล้วพอดีเราก็ต้องตีคนไปเรื่อยๆนะคะจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลายเอลี่อย่างกันขอใส่สัก1 ฝาก่อนนะไม่ถึงหรอกเนาะ1 ฝาขอดีนทีละนิดละกันเดี๋ยวมันจะให้หนีแข็งเงาแล้วมันสีแดงแล้วอ่ะเป็นมุกด้วยอ่ะก็ใส่อีกนะคะไฟทำไมใส่แล้วมันเป็นมันเหมือนเป็นน้ำเลยอ่ะมันต้องใส่อีกปะต้องขยับก่อนกอดตัวแล้วนะคะแต่มันยังเหลืออยู่นิดหน่อยก็ต้องใส่เข้าไปอีกเป็นฝาเป็นแล้วนะเป็นสลาโมติดมือด้วยสลามอะไรแต่ก็มุกอยู่สวยด้วยยืดอะไรคนไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราขอเดี๋ยวมันอาจจะไม่มุกนะคะเพราะว่าเราอาจจะใส่คิริอิเข้าไปน้ำลายเอเลี่ยนมันหลายวันแล้วมันน่าจะไม่ค่อยเป็นนะคะเดี๋ยวเรามีคิเลอีมาเพิ่มเนาะอุ้ยหกแล้วให้เป็นอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวก็มีคิเลอีมาใส่เป็นอุปกรณ์เสริมเดี๋ยวมีอุปกรณ์เสริมค่ะเดี๋ยวมีอุปกรณ์เสริมนะคะเดี๋ยวขอลองใส่น้ำลายเอเลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมีอุปกรณ์เสริมอย่างหนึ่งเข้าไปในบ้านก่อนก่อนเข้ามานะมันเป็นในจักแต่มันก็แต่เขาทำไมจับไม่ติดมือเนี่ยเขาไม่ติดมือฮัลโหลกับแบสนี่ก็เป็นตัวคิดละอีกนะคะก็จะเด็ดแทนไปสักนิดหนึ่งให้เขาดูด้วยแต่ใส่คิเลอีแล้วมันเป็นฟองไม่ชอบมันก็จะเป็นฟองนี่แหละค่ะแต่มันนูฟูขึ้นนะไหนจับหน่อยโอ้แต่มันนุ่มมากเลยนะแล้วมันก็เพิ่มขึ้นด้วยคือว่าเราไม่ต้องง้อไม้คนแล้วค่ะตอนนี้มันเป็นโฟมแล้วเราก็มือเลยค่ะของส้มก็เสร็จแล้วนะแต่มันติดมือมันเป็นเบบี้ออยล์อ่ะต่อเลยไหมมาจิ้มดูด้วยมันไม่ได้อ่ะเนี่ยจิ้มเลยนะมันติดมืออยู่เราต้องใส่เข้าไปอีกนิดหน่อย
ก็จะเป็นตาของคุณแบมนะคะเชิญอุปกรณ์ขึ้นมาเลยค่ะเอาสิไม่ใช่เขาใส่ร้านอยู่ อันนี้มันใหญ่ไปอะ ไม่เอามาเถอะ ใส่กาวเนาะก็ใส่ผงมุก แม่หนูก็ใส่ให้ กูใส่นิดเดี เดี๋ย ยว ว หนูก็ใส่ให้อันนี้เดี๋ยวมันหกเอามา เออ เอามาแบมเดี๋ยวมันหกไม่ กูจิ้มเอา เดี๋ยวมันแตก ใส่ผงมุกเนาะคนก่อนก็ใส่น้ำยาน้ำลายเอเลี่ยนใส่ทีละนิดนึงนะ ขายกับพึกลี25 บาท เจียวไข่แน่ละก็ใส่อีกนิดนึงใส่ทีละนิดนะ ใส่กินอีกเข้าไปดิ เดี๋ยวก่อนใส่ไปให้มันเป็นนิดนึง มีผ้าเช็ดมือวะ อันนี้แล้วก็ใส่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เราก็จะมาใส่ขี้เหล็กอีกนะเราก็คนอีกรอบหนึ่งนะและตอนนี้เราก็จะมาใส่ขี้เหล็กอีกแล้วนะใส่ขี้เหล็กอีกใบแล้วก็มาคนกัน หนืดเริ่มเป็นแล้วนะคะ ต้องใส่น้ำลายอีกเล่นเป็นสีมันถึงจะเป็นแบบใจมัน หนืด ก็ใส่น้ำลายเล่นนิดนึงสีมันจะ สีมุกหายนะคะ กลายเป็นสีชมพูอ่อนแล้ว คือถ้าอยากให้มันมุกนี้ห้ามใส่ไอ้นี่ห้ามใส่กินละอีก แต่ว่าคือไม่มีกินซาลีนบอแลกแล้วก็ไม่มีบอแลกนะคะ แล้วก็ไม่มีแป้งเบสันไม่ใช่สีถ้าใส่แป้งเบสันมันก็จะไม่เป็นสีมุกแต่อันนี้มันก็วิงวิงอยู่นะคะนี่วิงมากติดมือด้วย ทีละอีกครั้งสุดท้าย ทีนี้เราก็จะมาคนมือแล้วนะมือ เช็ดมือนะคะติดมือหนักมาเลย แล้วก็จะมาใช้มือคน ติดมืออยู่ในแบน ติดนิดนึงเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หายเล่นใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวปล่อยไว้สักวันก็จะแข็งอะค่ะ แล้วมันก็จะเข้าตัว นี่นะเด้งดึง ต้องใส่อะไรอะเขามันถึงจะหมดแกมันไม่เหมือนเขา เขามันเหลวอะขอใส่นิดนึงนะ หืมก็ใส่ไปแป๊บนึงเนาะส้มมาให้เขาดูของส้มกูขอให้เข้าตัว เนื้อด้านมากเลย แกน ด้าน หรอแนวนี้มึงใส่ขี้เหล็กใส่มือกูหน่อย แต่ละเอียดเลยมีใครบ้างหรือเปล่า ก็ดีแล้วนี่ยังงง
เล่นนี่อยากให้มันแข็ง วันนี้นะคะลาไปก่อนนะ สรุปว่าคุณแบมไม่เป็นนะ บ๊ายบาย